พี่ไม่นึกว่า MG จะทำได้ขนาดนี้ไง เป็นไงพี่หลังจากลองขับมา MG S5 อุ้ย ฟิลขับจริง โหวุดปาร์ตปรี๊ดปาร์ตมาก เทียบกับหลายๆแบรนด์ที่เคยขับมา พี่ไม่นึกว่า MG จะทำได้ขนาดนี้ไง ใช่ไหมคือบางคนแอนตี้ นี่มาป้ายยาพี่เนี่ย ผมไม่ได้ป้ายยานะคือผมก็ลองรุ่นไงเราไม่ได้อวยอะไรเกินจริงคือบางคนอาจจะมองว่าผมแม่งอวย MG เป็นไง ลองมาขับเองเถอะถ้าคุณห่วงว่าเป็นแบรนด์ MG คุณถอดโลโก้เห็นเราต้องขับดีมาก ข้อดีคือพวงมาลัยมันใหญ่ซึ่งพอใหญ่กว่ามันขับง่ายกว่าให้คะแนนครับ เต็มร้อยเลยแล้วกัน ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ขับดีมาก อย่าเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองใช้คำนี้แล้วกันใครเคยจับเจนแรกๆมา ผมบอกเลยว่าลืมภาพนั้นไปเลยเชียร์ครับใครหา SUV อยู่ในราคาย่อมเยาผมว่า MG S5 ค่อนข้างตอบโจทย์ ตอบโจทย์แน่นอน ต้องไปลองดูนะครับ โอเค โอเค ฝากติดตามช่องเฉพาะ EV ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ อยากลอง ให้ด้วย ว่า นะครับ จริงๆ ติดปัญหาอะไร ติดต่อมา คมเนต์ที่ช่องเลย ได้ครับผม